iLearnLingo, Bilingual, learn 100 Thai and English words. Part 2. เรียนรู้คำศัพท์ไทยอังกฤษ100 คำแบบ2 ภาษา Rice, rice. ข้าว ข้าว Fried chicken, fried chicken. ไก่ทอด ไก่ทอด Soup, soup. ซุป ซุป Omelette, omelette. ไข่เจียว ไข่เจียว Salt, salt. เกลือ เกลือ Pepper, pepper. พริกไทย พริกไทย Honey, honey. น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง Jam, jam. แยม แยม Peanut butter, peanut butter. เนยถั่ว เนยถั่ว Chocolate, chocolate. ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต Popcorn, popcorn. ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์น Chips, chips. มันฝรั่งทอด มันฝรั่งทอด Onion, onion. หัวหอม หัวหอม Garlic, garlic. กระเทียม กระเทียม Bell pepper, bell pepper. พริกหยวก พริกหยวก Eggplant, eggplant. มะเขือยาว มะเขือยาว Okra, okra. กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบเขียว Asparagus, asparagus. หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง Broccoli, broccoli. บรอกโคลี บรอกโคลี Cauliflower, cauliflower. กะหล่ำดอก กะหล่ำดอก Blackberry, blackberry. แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ Raspberry, raspberry. ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ Cranberry, cranberry. แครนเบอร์รี่ แครนเบอร์รี่ Blueberry, blueberry. บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ Peach, peach. ลูกพีช ลูกพีช Persimmon, persimmon. ลูกพลับ ลูกพลับ Plum, plum. ลูกพลัม ลูกพลัม Pomegranate, pomegranate. ทับทิม ทับทิม Kiwi, kiwi. กีวี กีวี Mango, mango. มะม่วง มะม่วง Papaya, papaya. มะละกอ มะละกอ Lychee, lychee. ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ Thanks for watching. ขอบคุณที่รับชมครับ ค่ะ If you enjoyed this video, please give it a like. ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ค่ะ If you know someone who would find this helpful, please share it with them. ถ้ารู้จักใครที่อาจจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้อย่าลืมแชร์ต่อให้เขานะครับ ค่ะ Don't forget to subscribe for more videos like this. อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอแบบนี้นะครับ ค่ะ